วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel เบอร์เลิมนะคะวันนี้นะคะนกก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการปลูกบีทไมโครกรีนส์กันค่ะซึ่งขั้นตอนการปลูกนะคะก็จะมีขั้นตอนแบบแช่เมล็ดแล้วก็ไม่แช่เมล็ดค่ะมาดูกันค่ะว่า2วิธีนี้ให้ผลแตกต่างกันยังไงไปดูกันค่ะก่อนที่เราจะปลูกเรามาดูคุณประโยชน์ของบีทรูทกันก่อนนะคะในกลุ่มของไมโครกรีนบีทรูทเป็นไมโครกรีนที่มีสีสันสดใสมากที่สุดเลยค่ะต้นอ่อนบีทรูทหรือบีทรูทไมโครกรีนนะคะรสชาติก็จะเหมือนกับบีทรูทที่โตเต็มที่ค่ะบีทรูทไมโครกรีนจะอุดมไปด้วยสารแอนตี้ออกซิแดนต์วิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายได้แก่วิตามิน A C K เหล็กโฟลิกแมกนีเซียมโพแทสเซียมและแคลเซียมซึ่งล้วนแต่เป็นวิตามินที่ดีต่อผิวตาบำรุงเลือดและบำรุงกระดูกค่ะการปลูกบีทรูทไมโครกรีนในครั้งนี้นะคะนกก็จะแชร์วิธีปลูก2แบบค่ะคือปลูกแบบแช่เมล็ดและไม่แช่เมล็ดค่ะนกจะแบ่ง4ถ้วยขาวเป็นแบบปลูกแบบแช่เมล็ดค่ะในไซส์ของถ้วยปลูกนะคะนกก็จะใช้เมล็ดบีทรูทอยู่ประมาณ3 กรัมค่ะให้เราแช่เมล็ดทิ้งไว้ประมาณ 8-10 ชั่วโมงค่ะเนื่องจากเมล็ดบีทรูทเป็นเมล็ดเปลือกแข็งต้องใช้เวลาแช่นานกว่าเมล็ดทั่วไปค่ะสำหรับดินปลูกนะคะเราสามารถใช้พีทมอสผสมขุยมะพร้าวอย่าลืมร่อนดินด้วยนะคะถ้าดินที่เราผสมเก็บไว้มีความแห้งนะคะเราสามารถใช้ฟอกกี้ฉีดพ่นลงไปที่ดินเพื่อให้ดินกลับมามีความชุ่มชื้นค่ะให้เราฉีดพ่นในปริมาณที่ไม่ต้องเยอะนะคะแค่เราจับดินแล้วดินเย็นดูชุ่มชื้นเล็กน้อยก็เพียงพอแล้วค่ะระหว่างที่เราแช่เมล็ดนะคะเราก็จะปลูกแบบไม่แช่เมล็ดไปพร้อมๆกันค่ะนกจะใช้ถ้วยสีชมพูนะคะเป็นตัวแทนของการปลูกแบบไม่แช่เมล็ดค่ะให้เราใส่ดินลงถ้วยสูงขึ้นจากกึ่งกลางประมาณ1ข้อนิ้วเวลาเรากดดินปริมาณดินก็จะสูงประมาณกลางถ้วยพอดีค่ะนกจะใช้เมล็ดแบบที่ปลูกแบบไม่แช่เมล็ดนะคะประมาณ3 กรัมค่ะข้อดีของการกดดินนะคะจะทำให้เราโรยเมล็ดได้ง่ายและทำให้ต้นดูสูงสม่ำเสมอค่ะอีกทั้งยังช่วยให้รากเกาะยึดกับดินได้ดีด้วยนะคะจากนั้นให้เราฉีดพ่นน้ำให้โดนทุกเมล็ดเมื่อพ่นเสร็จให้เราซ้อนถ้วยได้เลยค่ะอย่าลืมวัตถุที่มีน้ำหนักไว้ด้านบนเสมอนะคะในตอนเช้านกปลูกแบบไม่แช่เมล็ดไปแล้วนะคะตอนนี้ครบ8 ชั่วโมงเราจะมาปลูกแบบแช่เมล็ดกันค่ะขั้นตอนการเทน้ำนะคะให้เราเทใส่ผ่านกระชอนที่มีรูขนาดเล็กจากนั้นให้นำเมล็ดมาซับน้ำด้วยกระดาษทิชชู่ค่ะเพื่อไม่ให้เมล็ดจับตัวกันเป็นก้อนทำให้ง่ายต่อการโรยลงดินด้วยค่ะเมล็ดที่เราแช่จะพองตัวขึ้นเล็กน้อยเวลาเราโรยปริมาณเมล็ดจะดูแน่นพื้นที่มากกว่าแบบไม่แช่เมล็ดค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามโรยไม่ให้เมล็ดทับซ้อนกันนะคะเมื่อเราโรยเมล็ดเสร็จแล้วให้พ่นน้ำด้วยฟอกกี้ค่ะจากนั้นให้ซ้อนถ้วยแล้ววางไว้ในที่ที่ไม่มีแสงแดดส่องถึงและต้องมีอากาศที่ถ่ายเทด้วยค่ะสำหรับวันที่2เมล็ดอาจจะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะคะในฝั่งแบบไม่แช่เมล็ดจะดูพองตัวขึ้นเล็กน้อยค่ะส่วนในฝั่งแบบแช่เมล็ดดูไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยค่ะขั้นตอนการรดน้ำนะคะให้เราใช้ฟอกกี้ฉีดพ่นให้ทั่วเมล็ดพ่นเพียงวันละ1 ครั้งก็พอค่ะจากนั้นนะคะให้เราซ้อนถ้วยและเก็บไว้ในที่ที่ไม่มีแสงแดดส่องถึงและต้องเป็นที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกด้วยค่ะแต่ถ้าอากาศไม่ถ่ายเทให้เราใช้พัดลมเปิดลมเบาๆใส่ไปใส่มาก็ได้ค่ะเข้าสู่วันที่3มาดูการเปลี่ยนแปลงของเมล็ดกันค่ะ เ
เราจะเห็นว่าแบบแช่เมล็ดเริ่มแตกรากออกมาให้เห็นชัดเจนแทบจะทุกเมล็ดเลยค่ะส่วนแบบไม่ใช่เมล็ดก็เริ่มแตกรากออกมาบางส่วนและรากยังดูสั้นกว่าด้วยค่ะจากนั้นให้เราพ่นน้ำวันละ1 ครั้งซ้อนถ้วยและเก็บไว้ในที่ที่ไม่มีแสงแดดส่องถึงค่ะเข้าสู่วันที่4มาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างตอนที่เรายกถ้วยซ้อนออกเราจะเห็นความแตกต่างแบบชัดเจนเลยค่ะเมล็ดที่แช่ต้นจะดูสูงและเริ่มเห็นก้านสีแดงมากขึ้นค่ะส่วนเมล็ดที่ไม่ได้แช่ต้นจะเริ่มงอกและเห็นรากเกือบทุกเมล็ดค่ะรดน้ำเหมือนเดิมค่ะวันละ1 ครั้งในวันที่4ถ้วยแบบแช่เมล็ดนกจะเริ่มคลุมผ้าเพราะต้นมีความสูงเกินถ้วยขึ้นมาแล้วค่ะส่วนถ้วยที่ปลูกแบบไม่แช่เมล็ดเราจะยังคงซ้อนถาดต่อไปค่ะเข้าสู่วันที่5แล้วนะคะเรามาดูกันค่ะว่าเปลี่ยนแปลงยังไงกันบ้างปลูกแบบแช่เมล็ดต้นเริ่มสูงมากขึ้นและดูฟูพร้อมเจอแสงแล้วค่ะส่วนฝั่งที่เราปลูกแบบไม่แช่เมล็ดต้นเริ่มสูงขึ้นถึงขอบถ้วยและดูโตกว่าเมื่อวานแบบชัดเจนเลยนกจะเทียบให้เห็นถึงความแตกต่างของการปลูกในวันที่5ค่ะถ้วยที่ปลูกแบบไม่ใช่เมล็ดเราจะยังคงพ่นน้ำวันละ1 ครั้งและใช้ผ้าคลุมเพื่อให้ต้นยืดส่วนถ้วยที่ปลูกแบบแช่เมล็ดวันนี้เราจะพาเจอแสงก่อนถ้วยแบบไม่แช่นะคะจากนั้นรดน้ำด้วยบัวรดวันละ1 ครั้งในปริมาณที่พอเหมาะค่ะที่สำคัญจุดที่เราวางอากาศต้องถ่ายเทด้วยนะคะวันที่6เราจะเห็นได้ว่าถ้วยที่ปลูกแบบไม่ใช่เมล็ดก็เริ่มมีความสูงพร้อมที่จะพาไปเจอแสงแล้วค่ะนกจะเทียบให้ดูถึงความแตกต่างในวันที่6นะคะถ้วยสีขาวหรือฝั่งซ้ายมือของนกนะคะก็คือถ้วยที่ปลูกแบบแช่เมล็ดส่วนอีกฝั่งหนึ่งคือไม่แช่เมล็ดค่ะวันที่7เราจะยังคงรดน้ำวันละ1 ครั้งค่ะในวันที่8นะคะวันนี้เราจะยังคงรดน้ำวันละ1 ครั้งเหมือนเดิมค่ะแต่ในวันนี้นะคะขณะที่ถ่ายทำก็เกิดอุบัติเหตุค่ะนกทำถ้วยปลูกแบบไม่แช่เมล็ดตกจากที่วางค่ะทำให้ต้องเสียถ้วยปลูกไป1 ถ้วยเลยค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะเข้าสู่วันที่9ของการปลูกบีทรูทไมโครกรีนแล้วนะคะนกจะใช้วิธีเช็คดินเพื่อรดน้ำกันค่ะถ้าเราดูด้วยตาเห็นว่าดินยังคงเปียกหรือเราเอานิ้วแตะเช็คดินนะคะแล้วเห็นว่าดินยังคงชุ่มชื้นดีเราก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำทุกวันค่ะสำหรับวันที่10เราก็รดน้ำวันละ1 ครั้งพอค่ะใกล้ถึงวันตัดแล้วในวันที่11บีทรูทไมโครกรีนนะคะก็ดูฟูและมีใบสีเขียวที่ดูใหญ่มากขึ้นด้วยค่ะวันที่12วันนี้เราก็พร้อมตัดเก็บแล้วค่ะแต่ก่อนตัดเรามาดูความแตกต่างของการปลูกกันค่ะถ้าเราปลูกแบบแช่เมล็ดอัตราการโตจะโตเร็วและดูฟูแน่นกว่าแบบไม่แช่เมล็ดเพราะฉะนั้นสำหรับการปลูกบีทรูทไมโครกรีนนะคะนกแนะนำให้แช่เมล็ดก่อนปลูกค่ะขั้นตอนการตัดนะคะให้เราใช้กรรไกรตัดใกล้โคนต้นให้มากที่สุดค่ะจากนั้นให้เราแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ 1-2 นาทีเพื่อให้ง่ายต่อการดึงเปลือกเมล็ดที่ยังติดบางต้นค่ะจากนั้นให้เราซับน้ำด้วยกระดาษทิชชู่พยายามซับน้ำให้เบามือนะคะขั้นตอนการเก็บเราจะใช้หรือไม่ใช้กระดาษทิชชู่รองก็ได้ค่ะบีทรูทไมโครกรีนนะคะจะมีก้านที่มีสีสันสดใสเหมาะที่จะทานร่วมกับสลัดหรือนำไปตกแต่งบนจานอาหารเพื่อความสวยงามทำให้อาหารมื้อนั้นนะคะดูสวยน่ารับประทานมากขึ้นจริงๆค่ะนกแนะนำเลยทั้งหมดนี้นะคะก็คือขั้นตอนวิธีการปลูกบีทไมโครกรีนส์ค่ะใช้เวลาปลูกเพียงแค่12 วันเพื่อนๆก็สามารถตัดทานได้แล้วค่ะปลูกไม่ยากเลยใช่ไหมคะลองปลูกกันดูนะ